อันนี้นะครับผมคือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่อยากเดินลงไปนะก็สามารถที่จะมองน้ำตกสร้อยสวรรค์ข้างบนศาลานี้ได้นะครับผมศาลาจะอยู่ข้างกับทางลงที่ลงไปที่น้ำตกนะเดี๋ยวขวามาก็จะเดินเข้ามาในศาลาได้เลยสามารถมองวิวได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะฮะ